ฟ้าล้มมาในลักษณะจะขวานน่ะบอกว่าก่อนนะไม่กดไม่ต้องรอนายอำเภอบอกแล้วกดไม่ต้องรอเอาแต่รถโอเคแล้วนั่นรถอยู่งี้เอาเลยแต่ว่าตัวกองแล้วกระเป๋ามาครับเนี่ยข้าวคนออกก่อนเดี๋ยวครับคนที่เกี่ยวข้องอย่างนี้นะครับขออนุญาตไปก่อนเลยครับขออนุญาตที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เราไปดูเอาโทรศัพท์เราโทรหาญาติดูของคนเลยถ่ายรูปมีปัญหาที่หลังเราต้นแรกเลยนะครับผมมาก็เสาล้มมาแล้วมาเจอรถที่เกิดเหตุอยู่จอดอยู่ทีนี้เป็นเจ้าที่เทศบาลที่ไงป้องกันแล้วก็มาดูที่เกิดเหตุเบื้องต้นเขามาจับที่บรรจรอะไรก็ที่บรรจรไม่มีแล้วเขาจะมีมา2 คนฝ่ายภรรยาก็จะบาดเจ็บที่หัวไหล่เขานำส่งโรงพยาบาลแล้วเบื้องต้นรับแจ้งว่าเขาไปส่งลูกที่ท่าตะเกียบกำลังจะกลับบ้านอยู่ที่ปราจีนบุรีอยู่ที่ปราจีนกำลังจะกลับบ้านแล้วมาเบื้องต้นแล้วมาเสาไฟฟ้ารับแจ้งของป้าอีกคนหนึ่งเขาว่าเสาไฟฟ้ามันล้มจากท้องนาล้มแล้วมันดึงกันลงมาเรื่อยแล้วเขามาถึงต้นสุดท้ายเนี่ยเขาหลบไม่พ้นแล้วฟาดลงมาที่หลังคารถเข้ามากี่คนมา2 ครับ2 คนมา2 คนสามีภรรยาไปส่งลูกที่ท่าตะเกียบมาช่วงนั้นฝนตกแรงไหมคุณโอ้แรงมากครับกระเบื้องปลิวหมดเลยทั้งฝนทั้งลมผมก็หยุดตรวจบริการผมก็สั่งลูกน้องพักแล้วเพราะไม่ไหวแล้วไฟก็ดับหมดแล้วช่วงลมมาแรงไหมพายุมาใช่ลมพายุมาลมแรงมากแล้วก็ฝนหนักมากแบบมองที่ไหนทัดมองถนนไม่เห็นแล้วอะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุก็มารู้ว่ารถมีปัญหามีคนเจ็บอยู่ติดรถอยู่มีรถที่เขาวิ่งผ่านมาแล้วเขาไปแจ้งเลยเอารถออกมาดูเพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุซับซ้อนเอารถมาเปิดไฟไว้เปิดสัญญาณไว้